สวัสดีครับผมกิตจวัฒน์ไทยแลนด์วิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มของแพดดิ้งนะครับแพดดิ้งจะคล้ายคลึงกับมาร์จินนะครับแต่แตกต่างกันนิดเดียวครับมาร์จินเนี่ยจะทำการระยะห่างจากของอิเลเมนต์ของตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นแพดดิ้งเนี่ยก็จะเป็นระยะห่างจากภายในอิเลเมนต์ของตัวเองนะครับภายในกับภายนอกนะครับต่างกันแพดมาร์จินจะเป็นภายนอกแต่แพดดิ้งจะเป็นภายในของอิเลเมนต์นะครับโอเคมาดูตัวอย่างกันนะครับผมต้องการสร้างเทเบิลขึ้นมาก่อนเทเบิลนะครับ border เท่ากับหนึ่ง tr นะครับ tr id นะครับข้างในใส่เป็น div ผมให้ id เป็น id เท่ากับdiff หนึ่งนะฮะ dip หนึ่งนี่นะครับแล้วข้างในอีกผมเป็น dip id นะครับ dip id เท่ากับ dip สองนะครับ dip สองนะครับผมจะมาสร้าง dip หนึ่งกันก่อนนะครับสไตล์ dip หนึ่งผมกำหนดเป็น background color นะครับเป็นสีเทาๆนะฮะแล้วก็ margin เนี่ย 20px นะครับลองดูก่อนรีวิวนะต่อมานะครับต่อมาผมก็ทำการสร้าง id div 2นะครับ div 2 div 2นะครับผมกำหนดเป็น border นะครับ red solid 1 px นะครับ background color เป็นสีเหลืองนะครับความกว้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนึงอ่ะข้างในนี้ผมใส่เท็กซ์สักตัวหนึ่งนะครับผมให้เป็น Java Thailand นะครับ Java Thailand Java Thailand the face เห็นไหมที่ผมได้รูปแบบนี้มานะครับ Margin ตรงนี้นะครับทำการระยะห่างนะครับระยะห่างจากตรงนี้ครับ20 20นะครับต่อมาผมจะทำการ padding ข้างใน div 1นะครับเริ่มที่ padding top ก่อนนะครับ padding top เป็น 50px นะครับปึ้งเห็นไหมภายใน element ของตัวเองนะ element ของตัวเอง padding 20นะครับต่อมาผมให้เป็น padding ซ้าย50ครับปึ้งนะครับ padding ขวา20ครับนี่นะครับด้านขวา padding ข้างล่าง20นะครับจะคล้ายๆกับ margin นะครับจะคล้ายกับ margin เลยนะครับแต่นี่ทำภายใน element นะครับสมมุติถ้าผมเปลี่ยนจาก margin ตรงนี้เป็น padding มันจะเป็นยังไงเห็นไหมมันก็จะทำในส่วนของมันเองเลยนะครับซึ่งของมันเองเนี่ยก็คือในส่วนตัวนี้นะครับแต่คราวนี้ผมไม่ใช่ไม่ได้ทำในส่วนของดิฟหนึ่งนะแต่ทำในส่วนของเทเบิลนะครับ margin กว้างออกมาเนี่ยนี่พร้อมอยู่นะให้เห็นภาพนะครับเอา border ขึ้นมาด้วย border เป็น6นะครับนี่เห็นไหมมันจะเต็มเหลื่อมนี่อยู่ไม่เห็นอีกสีนี่นะครับมันอยู่ภายใน deep 1นะครับเราทำการ padding ใน deep 1นะฮะ padding ใน deep 1นะเห็นภาพไหมฮะแล้วก็ deep 1ก็คือตรงนี้นะครับทำการ margin ข้างนอกตารางมัน20นะครับแต่ว่าไอ้ deep 2เนี่ยทำการ padding Java Thailand นะครับก็ได้อย่างนี้นะฮะคราวนี้เราทำการรวม padding ให้เป็นอันเดียวเหมือนกับ margin นะฮะก็หลักการคล้ายกันเลยนะฮะหลักการคล้ายกันเลย padding นะครับ top อันนี้เป็นขวานะครับแล้วก็ข้างล่างแล้วก็ style นะครับเอามาใส่ดูนะครับ top เนี่ยก็50นะ50ซึ่งซ้ายนะครับซ้ายนี่ยกข้างล่างนี้20อยู่ตรงนี้นะฮะ20แล้วก็ bottom อยู่นี่นะฮะโอเคปิดนะครับปิด
ปึ้งเท่ากันเลยนะฮะเท่ากันหลักการเดียวกันนะครับถ้าเปลี่ยนจากอย่างนี้นะครับเป็นเหมือน margin นะครับเหมือน margin 20 20นะครับก็ทำการใส่20 px อย่างนี้นะครับมันก็ได้ขอบที่เท่ากันภายใน div 2นะฮะภายใน div 2นี่เห็นไหม20 20 20เผื่อไม่เห็น div 2ผมเอาขยายใหญ่หน่อยใหญ่ๆนะสีแดงนะเห็นไหมนี่นะครับถ้าเป็น2 value 2 value ก็นะครับ50ละกันอันนี้จะเป็นบนกับล่างนะครับ value แรกบนกับล่างถ้ามี2ค่านะฮะค่าแรกจะเป็นบนกับล่างค่าที่2จะเป็นซ้ายกับขวานะครับนี่นะซ้ายกับขวาจะกว้างหน่อยนะครับถ้าเป็น3 value นะ3 value เนี่ยตรงหน้าจะเป็นข้างบนนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นซ้ายกับขวานะครับซ้ายขวาสัก100 px นะครับข้างบนจะเป็นข้างบนเป็นสัก10นะครับข้างล่าง40ข้างล่างเอาอะไรดีอ่ะ40แล้วซ้ายขวา100นะฮะ150ไปเลยนะครับรูปรับนี่เห็นไหมฮะข้างบนเนี่ยจะเท่ากับ10นะครับซ้ายขวา150ตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วก็40เนี่ยจะเท่ากับข้างล่างนะฮะนี่มีหลักการทำงานคล้าย margin นะครับแต่แตกต่างกันที่การใช้งานระหว่างภายในตัว element เองหรือว่าภายนอก element นะครับถ้าภายนอก element ใช้ margin แต่ถ้าภายในใช้ padding โอเคนะครับ